K-pop วันนี้ป๊อปได้ไม่เท่าเดิมพูดเลยว่าไม่ได้เจ็บแค่วงการบันเทิงเอนเตอร์เทนเมนต์ของเกาหลีนะแต่เจ็บไปถึงประเทศเกาหลีใต้เลยแหละเพราะว่า K-pop เนี่ยเป็นวงการที่สามารถจะสร้างรายได้ให้กับเกาหลีใต้แบบเยอะมากๆเลยนะคะด้วยความตั้งใจของเขาเองแหละยกตัวอย่างวง BTS ที่เป็นวงระดับตำนานเลยนะสามารถทำเงินให้เกาหลีใต้ได้สูงสุดถึงปีละ 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐดูในชาร์ตนี้เลยจะเห็นว่าเฮ้ยเงินจาก BTS ที่ทำรายได้เข้ามาในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยคิดเป็น 0.3% ของ GDP เลยค่ะซึ่งจะว่าไปตั้งแต่ปี 2023 เนี่ย K-pop ยังทำรายได้ดีมากอยู่เลยหลายๆบริษัทคือทำ all time high นะคะเพราะว่าตอนนั้นโควิดทุกที่ล็อกดาวน์สิ่งที่ทุกคนแบบมีความบันเทิงทำได้ดีที่สุดก็คือบันเทิงอยู่ในบ้านฟังเพลง K-pop ซ้อมเต้น cover เพลงเกาหลีกันไปทำเอารายได้นะคะที่ K-pop ทำยอดขายนอกประเทศเนี่ยสูงสุดไปถึง1 ล้านวอนคิดเป็นเงินไทยก็ 30,000 ล้านบาทนะคะนี่ไม่รู้เลยว่าวงการเอนเตอร์เทนเมนต์ K-pop เนี่ยร้องเต้นกันยังไงถึงโตแบบสุด crazy ได้ขนาดนี้เรียกว่าโตเฉลี่ยเนี่ยปีละประมาณ 34% แต่อยู่ๆวันนี้ทำไมไม่ค่อยป๊อปแล้วล่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Sai Money Monster นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจจะซัพพอร์ตช่องของเราก็สามารถซัพพอร์ตมาเลยที่ QR Code นี้รายได้นี้นะคะก็เอาไปสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Sai ในการที่จะทำคอนเทนต์ออกมาให้มันแบบสนุกยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทรายในการรีเสิร์ชทำการบ้านหาเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้สะดวกที่จะซัพพอร์ตนะคะไม่เป็นไรเลยค่ะแค่ดูคลิปนี้จนจบก็เป็นกำลังใจให้ทรายมากแล้วมาค่ะทุกคนกลับมาที่ประเด็น K ทำไมถึงไม่ป๊อปนะคะอันนี้ทรายบอกก่อนนะขอเคลมก่อนว่าไม่ได้พูดถึง performance ของดาราไอดอลที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้แต่พูดถึงเม็ดเงินล้วนๆซึ่งเรามาดูกันเลยค่ะว่าอุตสาหกรรมเอนเตอร์เทนเมนต์ของเกาหลีใต้เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนดูจากมูลค่าของ4ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่นะคะเริ่มต้นที่ HYBE ค่ะเพลงใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในเกาหลีใต้ด้วยมูลค่าสูงถึง 7.3 ล้านวอนซึ่ง HYBE เนี่ยนะคะเป็นต้นสังกัดของ BTS วงในตำนานเคยขึ้นไปทำ all time high ตั้งแต่ปี 2021 ค่ะส่วนหุ้นของ HYBE นับตั้งแต่ all time high ตอนนั้นมาจนถึงวันนี้ที่ทรายอัดติดลบไปแล้ว 60% อันดับ 2 JYPที่มีมูลค่าค่ายสูงถึง 1.8 ล้านวอนนะคะเป็นต้นสังกัดของวง 2PM ที่มีนิชคุณอยู่ด้วยอาจจะทำให้หลายคนคุ้นเคยกันมากขึ้นซึ่ง JYP นะคะขึ้นไป all time high เมื่อกรกฎาคม 2023 ค่ะหุ้นจาก all time high ร่วงลงมาถึงตอนนี้ติดลบ 65% ต่อมาค่ายที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 นะคะ SM Entertainmentกับมูลค่าค่ายสูงถึง 1.5 ล้านวอนตอนนี้อัปเดตวงไหนดังไม่แน่ใจนะแต่ว่าวงของ SM ในใจเลยก็คือ Girl Generation ค่ะที่จะต้องไปร้องจี้ในผับแบบให้มันสนั่นไปถึงเช้านะคะ SM Entertainment ทำ all time high ไปเมื่อมีนาคม 2023 นะคะส่วนราคาวันนี้ร่วงลงมาจากจุดพีคติดลบไปแล้ว 59% และค่ายที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ค่ะ YG Entertainment ด้วยมูลค่าสูงถึง 6.6 แสนล้านวอนเป็นต้นสังกัดของ Blackpink นะคะซึ่งก็มีลิซ่าและลิซ่ามโนบาลอยู่ในนั้นด้วยซึ่งตอนนี้ก็กำลังปั้นวงใหม่ Baby Monster ก็มีเด็กไทยอยู่อีก 2 คนก็คือน้องชิกิต้ากับน้องพาริตา YG Entertainment ขึ้นไปทำ Peak All Time High เมื่อพฤษภาคม 2023 ส่วนราคาหุ้นของ YG Entertainment วันนี้จากพีคร่วงลงมาติดลบ62% หุ้นร่วงแรงติดลบ60 กว่า%แบบนี้ไม่ต้องไปถามคุณหมอก็ได้นะคะว่าอาการหนักหรือเปล่าถามพี่ๆทุกคนเนี่ยแหละค่ะว่าหุ้นติดลบ 60% พี่ว่าแรงหรือไม่แรงคะพูดเลยว่า K-pop ล่วงแหลกแบบนี้ไม่ได้เจ็บแค่วงการบันเทิงของเกาหลีใต้แล้วแหละแต่เจ็บไปถึงประเทศเกาหลีใต้เลยเพราะว่าคำว่า K-popไม่ใช่เป็นแค่ปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมนะแต่ K-pop คือเครื่องจักรทางเศรษฐกิจทรงอานุภาพของเกาหลีใต้ค่ะซึ่งจะต้องบอกก่อนว่ายอมรับเลยว่า K-pop คือหนึ่งในปาฏิหาริย์ของเกาหลีใต้แล้วเขาก็ทำได้โดยการที่เขามีฐานที่มั่นคงมากๆนั่นก็คือแฟนคลับ
เพราะไซก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันจะเป็นไปด้วยเวทมนต์ความขลังจิตวิทยามาร์เก็ตติ้งสุดอัจฉริยะหรือว่าความสามารถของเด็กๆที่อยู่ใน K-POP เนี่ยที่ทำให้คนทั่วโลกตกหลุมรักค่ะและแน่นอนว่า K-POP เนี่ยมีแฟนคลับมากขนาดไหนรู้ไหมคะเมื่อปี 2023 นะคะมีรายงานว่ามีแฟนคลับ K-POP ทั่วโลกอยู่ถึง 225 ล้านคนค่ะนี่คือเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาจาก 9.26 ล้านคนเมื่อปี 2012 นะคะคือปี 2012 เขาทำเซอร์เวย์ครั้งแรกแล้วตัวเลขนี้เนี่ยไซก็ไม่ได้เป็นคนกุขึ้นมาค่ะเป็นตัวเลขที่มาจาก Korean Foundation and Ministry of Foreign Affairs ค่ะแล้วบอกเลยว่าแฟนคลับของเกาหลีใต้เรียกว่าติ่ง K-POP เนี่ยเป็นแฟนคลับทรงคุณภาพมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาคือสายเปย์ที่แท้ทรูพิสูจน์ได้จากยอดขายอัลบั้มหรืออันที่ไทยคิดว่าเฮ้ยสุดปังเลยก็คือซื้อบิลบอร์ดบนไทม์สแควร์ให้กับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบเลยจ้าแล้วรู้ไหมว่าค่าบิลบอร์ดไทม์สแควร์ค่าเช่าอาทิตย์ละ $30,000คือเกือบล้านนะเธอนี่คือเรียกว่าแฟนคลับสุดคุณภาพแม่ยกระดับโลก K-POP คือความทรงอิทธิพลที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ประสบความสำเร็จจริงๆที่รัฐบาลเขาสร้างขึ้นมาได้เพราะว่ามันไม่ได้ทำรายได้แค่จากธุรกิจการขายเพลงการขายแบบอัลบั้มอะไรต่างๆนานาแต่ว่ามันยังไปผลักดันอุตสาหกรรมอื่นๆในเกาหลีใต้ให้ป๊อปขึ้นมาด้วยไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะเพราะว่าแฟนคลับจำนวนมากเลยนะก็เลือกที่จะมาเกาหลีใต้เพื่อที่จะตามรอยของศิลปิน K-POP ที่มันเกี่ยวข้องกับพื้นที่ไหนนะหรือมาคอนเสิร์ตซึ่งบัตรแพงมากด้วยนะคะอุตสาหกรรมอาหารก็ป๊อปได้ส่วนหนึ่งเพราะวงการ K-POP เนี่ยแหละและที่ใจว่ามันปังปุริเย่มากเลยก็คืออุตสาหกรรมศัลยกรรมความงามของเกาหลีใต้ค่ะแฟนๆ K-POP จำนวนมากอยากสวยอยากมี beauty standard เหมือนแบบไอดอล K-POP ใช่ป่ะคือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าไปฉีดหน้าพวก aesthetic อะไรพวกนี้ที่เกาหลีถูกกว่าไทยก็จริงนะแต่ถ้าเกิดว่าไปศัลยกรรมความงามแบบมีการลงมีดหมอแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะทำแบบโททั้งหน้าเนี่ยมีต้องกำเงินล้านไปเลยนะคะซึ่งปีหนึ่งเชื่อไหมว่ามีนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจมาเพื่อการทำศัลยกรรมที่เกาหลีใต้เนี่ยหลักแสนคนแล้วถามว่าเกาหลีใต้ทำยังไงถึงสุดปังได้ขนาดนี้ก็ต้องบอกเขาว่าเป็นเพราะรัฐบาลเขาสนับสนุนไม่ใช่แค่นโยบายแต่ลงเงินสนับสนุนหนักมากเริ่มต้นจากการสร้าง Korea Creative Content Agency ขึ้นมาก่อนเลยหรือว่า KOCA นะคะคือสร้าง KOCA ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะ total เลยว่าอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้เนี่ยจะต้องเติบโตยังไงคือไม่ใช่แค่ K-POP แต่อันนี้รวมถึงแบบ K-drama อะไรอย่างนี้ด้วยนะเขาก็เริ่มต้นจากโตแบบนี้แล้วเขาให้ความสำคัญกับการศึกษามากๆส่งคนเก่งๆในเกาหลีใต้ไปเรียนกลับมาแล้วก็มีการแข่งขันอีกแบบเข้มงวดเลยนะแบบงวดสุดๆจนกระทั่งได้หัวกะทิขึ้นมาเขียนบทเคดราม่าบอกเลยว่าคนเขียนบทเนี่ยตังเยอะมากแต่เขาก็มีการวางกลยุทธ์ไปทั่วโลกเลยนะเนี่ยเห็นป่ะอย่างในชาร์ตเนี่ยเขาจะเห็นว่าปักหมุดไปเลยจ้าว่า K-POP จะต้องไปทำยอดขายไปทำกลยุทธ์อะไรที่ไหนบ้างซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้รายละเอียดกลยุทธ์ของKOCAเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วอย่างที่บอกแหละว่ามันแค่นโยบายเฉยๆเนี่ย K-POP ไม่โตขนาดนี้แน่นอนเพราะว่าในปี 1998 รัฐบาลใส่เงินลงไปนะคะเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมถึง$14 ล้านสหรัฐค่ะแล้วก็ในปี 2001 ก็เพิ่มงบประมาณให้นะคะเป็น$84 ล้านสหรัฐค่ะเงินมาความปังบังเกิดแล้วทำไมวันนี้ K-POP ร่วงหนักได้ขนาดนี้ตรงนี้มันเหมือนกับรหัสที่เราจะต้องค่อยๆถอดกันไปนะคะเพราะว่า K-POP มันเหมือนกับฉากหน้าที่กำลังบดบังอะไรบางอย่างอยู่ค่ะเบื้องหลังความสวยสดงดงามของทุกๆคนของทุกๆการแสดงใน K-POP นั้นมันกำลังบดบังความจริงที่แสนเศร้าบางอย่างอยู่ยกตัวอย่างเช่นนะคะหลายๆสื่อเกาหลีเลยเขาเรียกสัญญาที่เด็กฝึกไปเซ็นกับค่ายเพลงว่าสัญญาทาสซึ่งสัญญาเนี้ยค่ะเด็กๆที่เข้าไปฝึกส่วนใหญ่ก็จะอายุ10กว่านะ13 ปี15 ปีฝึกอยู่ในนี้แล้วเวลาไปฝึกก็คือฝึกหนักมากๆบางคนบอกว่าต้องเต้นต้องร้องเพลงตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนซึ่งก็เหนื่อยมากอยู่แล้วแต่เด็กพวกนี้ไม่ได้กินอิ่มค่ะคือเขาจะต้องแบบมีรูปร่างที่
บางแบบต้องรักษารูปร่างตลอดใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะได้กินอยู่แค่วันละ300 ถึง 600 แคลอรี่ซึ่งบอกเลยว่าไม่อิ่มยิ่งไม่อิ่มมันยิ่งเครียดคนเราปกติคนเราจะต้องกินประมาณ 1,500 แคลอรี่นี่เฉพาะผู้หญิงนะผู้ชายคือ 2,000 แคลอรี่แต่300 ถึง 600 แคลอรี่คือแบบแกฉันหิวและเด็กๆที่เป็นเด็กฝึกเหล่านี้เขาก็จะไม่มีอิสระในการที่จะกลับไปหาครอบครัวไม่มีอิสระที่จะไปเจอเพื่อนหรือเดทกับเพศตรงข้ามแบบซีเรียสเลยนะแต่ก็ต้องยอมรับเขาว่าทุกคนที่ไปเนี่ยเขาเต็มใจไปเพราะอยากจะได้โอกาสที่จะเดบิวต์เพราะว่าการเดบิวต์เนี่ยทุกคนก็คิดว่ามันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเขาไปได้ใช่ไหมคะซึ่งจะมีโอกาสได้เป็นแบบซูเปอร์สตาร์ของเกาหลีหรือแม้กระทั่งแบบระดับโลกแต่บอกเลยว่าทันทีที่ได้เดบิวต์ก็จะต้องแสดงความยินดีก่อนเลยว่ายินดีด้วยค่ะคุณได้กลายเป็นสินค้าแบบเต็มตัวแล้วเริ่มจากพอได้เดบิวต์ปุ๊บใช่ไหมคะก็จะเริ่มมีรายได้เข้ามาแต่รายได้ส่วนใหญ่ส่วนหลักแล้วนั้นถูกส่งให้กับต้นสังกัดเพื่อเป็นการคืนหนี้ที่เขาปั้นคุณขึ้นมาค่ะในขณะที่ศิลปินนั้นถ้ายังไม่ได้อย่างมากนะก็จะได้ส่วนแบ่งแบบนิดหน่อยแล้วก็จะต้องใช้ชีวิตตามแบบที่เขาวางแผนให้เลยเสื้อผ้าหน้าผมคาแรคเตอร์วิธีการวางตัวทำตามที่เขาบอกเท่านั้นค่ะส่วนชีวิตที่เป็น relationship ระหว่างไอดอลกับแฟนคลับนะคะก็จะอยู่บนทัศนคติความคิดที่ว่าเรียกว่าโรแมนติกนิยมของแฟนคลับยกตัวอย่างเคสของคุณคนนี้นะคะที่เขาออกมาไลฟ์สด IG เล่าให้ฟังว่าโดนไซเบอร์บูลลี่หนักขนาดไหนแล้วหลังจากนั้นตัวค่ะซึ่งทั้งหมดที่ทรายเล่ามาเนี่ยนะคะคือคำบอกเล่าดาร์กไซด์ด้านมืดของวงการ K-POP ค่ะที่ทรายก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงขนาดไหนหนักหรือเบากว่านี้ขนาดไหนเพราะทรายก็ไม่เคยได้ไปมีประสบการณ์กับวงการ K-POP ขนาดนั้นนี่คือทั้งหมดที่อ่านมาค่ะใครมีอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะแต่นี่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าไอดอลของวงการ K-POP ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นในการที่ใช้ชีวิตอยู่ในอุตสาหกรรมนี้และน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ศิลปินที่ขึ้นไปประสบความสำเร็จและเป็นเบอร์ใหญ่จริงๆเนี่ยเลือกที่จะไม่อยู่กับค่ายเพลงของเกาหลีใต้ค่ะยกตัวอย่าง Blackpink ที่ผ่านมาเลยนะคะ4 สาวไม่มีใครต่อสัญญากิจกรรมเดี่ยวกับ YG Entertainment เลยแต่ก็ยังรักษาแบบสัญญาสำหรับกิจกรรมกลุ่มเอาไว้นะแต่สิ่งนี้นี่แหละมันเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญด้วยที่ทำให้มูลค่าของ YG Entertainment มันร่วงหนักเพราะว่า Blackpink รายได้ที่ Blackpink ทำได้เนี่ยคือ 80% ของรายได้ของ YG Entertainment ค่ะแล้วถึงวันนี้ YG Entertainment ก็เลยจะต้องแก้ปัญหาโดยการที่สร้างวงน้องใหม่ขึ้นมาชื่อว่า Baby Monster ถามว่า Baby Monster แบบดีไหมดีนะน่ารักมากสายก็ชอบเพลง Baby Monster ก็คือฟังอยู่เหมือนกันแต่ไม่มีอะไรการันตีนะว่าวงน้องใหม่จะทำได้ดีเท่ารุ่นพี่อันนี้สายพูดในฐานะว่าไม่การันตีว่าวงน้องใหม่จะทำเงินได้ดีเท่ารุ่นพี่เงินน่ะนี่ก็เลยกลายเป็นความเสี่ยงที่ทำให้ค่ายเพลงจะต้องสูญเสียศิลปินตัวใหญ่ไปแล้วมาปั้นศิลปินใหม่ซึ่งมันก็ต้องรอดูเวลาว่าจะสามารถประสบความสำเร็จได้เท่าเดิมหรือเปล่าแต่ความเสี่ยงพูดเลยพอมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นนักลงทุนไม่ชอบหรอกค่ะต่อมาอีกเรื่องนึงที่ทำให้ K-POP เนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาอำนาจในการเป็นคนกำหนดราคาทุกๆอย่างได้ขนาดนั้นแล้วเพราะ K-POP วันนี้ไม่สดไม่ใหม่เท่าเดิมแล้วก็เริ่มที่จะมีที่อื่นมาแทนที่ได้ไทยป๊อปอะไรอย่างงี้ปะที่พูดประเด็นนี้นี่คือหมายความว่าวงการ K-POP เขาเคยเป็นคนที่สามารถที่จะกำหนดราคาสินค้าบริการอะไรของเขาได้ที่ค่อนข้างแพงทีเดียวแล้วแฟนคลับก็ยินดีเต็มใจมากๆที่จะซื้ออย่างเช่นอัลบั้มที่เขาวางขายเนี่ยนะก็คือราคาไม่ถูกดูจากเว็บไซต์นี่จะเห็นว่าอย่างแบบของชำร่วยเล็กๆน้อยๆหมวกใบหนึ่งเป็น1,000 บาทคนก็ซื้อเสื้อจะตัวเท่าไหร่คนก็ซื้อราคาบัตรคอนเสิร์ตแพงเท่าไหร่ติ่งก็สู้แต่แล้วเมื่อ K-POP มันเริ่มจะมีคนอื่นมาแทนที่ได้บ้างไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนะมันก็เลยทำให้ยอดขายสินค้าอะไรพวกนี้มันลดลงค่ะอันนี้คือข้อมูลจากลงทุนแมนนะบอกว่ายอดขายอัลบั้มของ4ค่ายยักษ์ใหญ่ที่สายเล่าให้ฟังเนี่ยลดลงถึง 16% จากปีที่แล้วนี่คือลงแรงที่สุดในรอบ9 ปีที่ผ่านมาถามว่าใครเริ่มจะเข้ามาแทนที่ K-POP ได้บ้างลองหันมามอง T-POP ดูอย่างวงพิกซี่อะไรอย่างเงี้ยใจก็ว่าน่ารักดีนะโฟอีฟอย่างเงี้ยน้องเก่งน่ารักแล้วก็ยังมีวงทีป๊อป
ที่ทรายไม่ได้รู้จักทั้งหมดหรอกแต่ว่าอย่างแบบวงเด็กผู้ชายอะไรอย่างงี้ก็แบบงานดีว่าไหมประเด็นต่อมานะคะที่ทำให้อุตสาหกรรม K-POP ระหองระแหงก็คือข้างในตีกันเองค่ะอย่างข่าวใหญ่เมื่อช่วงปี 2023 นะคะก็คือศึกชิงหุ้น SM ระหว่าง HYBE กับกาเกาค่ะแล้วก็กรณีเมื่อต้นปีนี้เลยนะคะก็คือกรณีของ HYBE กับ Adore ที่ออกมาแบบโต้ตอบกันผ่านสื่อจนทำให้วง New Jeans ก็คือลำบากไปเลยและอีกประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างเปราะบางเลยก็คือมันมีความเหยียดเชื้อชาติออกมาจากคนเกาหลีเนาะซึ่งหนึ่งในประเด็นการเหยียดเชื้อชาติที่คนไทยเจอแล้วก็รับไม่ได้เลยก็คือการที่คนไทยไปติดตม.เกาหลีแล้วก็เข้าไม่ได้แล้วก็ถูกปฏิบัติแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่จนกระทั่งเป็นแบบเรื่องวุ่นวายอยู่บนโซเชียลมีเดียจนเกิดกระทั่งเป็นกลุ่มคนไทยคอมมูนิตี้แบบไม่เอาเกาหลีแล้วจริงจังขึ้นมาอันนี้ก็มีส่วนที่ทำให้ความป๊อปปูล่าหรือความนิยมในไม่ว่าจะเป็น K-POP K-series หรือประเทศเกาหลีใต้เองต่อคนไทยนั้นมันก็ลดลงค่ะแล้วดูท่าพี่ไทยน่าจะงอยากอยู่ด้วยนะสรุปแล้วก็คือความร่วงของ K-POP ในวันนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเหตุผลเดียวแต่มันเกิดขึ้นเพราะหลายๆเหตุผลประกอบกันไม่ว่าจะเป็นแก่นวัฒนธรรมของ K-POP เองที่ทำให้ศิลปินหรือว่าเด็กฝึกที่อยู่ในนั้นไม่มีความสุขจนทำให้ศิลปินเบอร์ใหญ่นั้นไม่อยากอยู่ด้วยความจำเจของ performance การตีกันเองในวงการและความเหยียดเชื้อชาติอื่นของคนเกาหลีใต้สะสมออกมาเป็นผลประกอบการที่ไม่ค่อยดีเท่าเดิมเพิ่มความเสี่ยงก็เลยทำให้นักลงทุนตอนนี้ไม่ได้ปลื้มขนาดนั้น K ก็เลยป๊อปได้ไม่เท่าเดิมค่ะ